ขนส่งสินค้าทางทะเลนะคะมันก็จะแบ่งนะคะประกันตัวสินค้าแล้วก็ประกันตัวเรือมาดูในส่วนของประกันตัวสินค้าก่อนนะคะมันจะแบ่งออกเป็นนะคะเงื่อนไขของการซื้อขายกับเงื่อนไขของการคุ้มครองค่ะเงื่อนไขของการซื้อขายมีอะไรบ้างนะคะมันจะมี X-Work FOB นะคะ CFR แล้วก็ CIF ส่วนใหญ่ข้อสอบมักจะถามว่าเงื่อนไขการซื้อขายนะคะแบบไหนที่ผู้ขายต้องทำประกันภัยเองคำตอบก็คือ CIF ค่ะต่อมาค่ะนะคะเงื่อนไขของการคุ้มครองค่ะแบ่งออกเป็นอะไรบ้างนะคะก็คือ ICCA ICCB ICCC ค่ะนะคะมาดูนะคะเงื่อนไขของการคุ้มครองอะไรกว้างที่สุดก็คือเงื่อนไขของ A ค่ะ A คุ้มครองกว้างสุดนะคะไม่คุ้มครองอะไรดูแค่ข้อยกเว้นค่ะส่วนมา B ค่ะนะคะเงื่อนไขของ B นะคะไม่คุ้มครองสินค้าเปียกฝนหรือสินค้าที่ถูกขโมยค่ะนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปคุ้มครองภัยธรรมชาติค่ะต่อมา C ค่ะไม่คุ้มครองสินค้าเสียหายจากภัยธรรมชาติอะไรที่เหมาะกับ C ก็คือพวกถ่านหินนะคะต่างๆค่ะต่อมาค่ะมันจะมีนะคะเงื่อนไขความคุ้มครองก็คือ Institute War Clause ก็คือนะคะคุ้มครองอะไรบ้างคำว่า war ก็คือสงครามค่ะคุ้มครองสินค้าจากภัยที่เกิดจากการสงครามแต่เราจะคุ้มครองเฉพาะนะคะสินค้าที่อยู่บนเรือเดินสมุทรเท่านั้นต่อมานะคะ Institute Strike Clause คำว่า strike คืออะไรก็คือคุ้มครองนะคะภัยจราจรนั่นเองนะคะคุ้มครองตั้งแต่ไหนก็คือตั้งแต่สินค้าออกจากโกดังเลยค่ะต่อมาดูคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับนะคะในส่วนของตัวสินค้านะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะมักจะออกตามความหมายเลยแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องแปลหมดนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ letter of credit ข้อสอบถามเลยว่าหมายถึงอะไรถ้าเราเห็นคำว่าเครดิตนะคะหาคำว่าธนาคารให้เจอค่ะตอบเลยค่ะว่าเอกสารที่ธนาคารออกให้กับผู้ซื้อค่ะต่อมาค่ะ bill of landing นะคะข้อสอบถามตรงๆเลยว่าหมายถึงอะไรก็คือใบตราส่งสินค้าทางทะเลถามว่าใครเป็นผู้ออกให้คำตอบก็คือผู้ขนส่งค่ะต่อมาค่ะนะคะมันก็จะมีส่วนของ ICC นะคะข้อสอบถามว่าย่อมาจากอะไรคำตอบก็คือ Institute Cargo Cost ค่ะห้ามตอบเป็น Insurance Cargo Cost นะคะอันนี้ผิดค่ะต่อมานะคะ Cover Note อันนี้จะออกทุกหมวดเลย Cover Note หมายถึงอะไรก็คือหนังสือคุ้มครองชั่วคราวนะคะคำว่าหนังสือคุ้มครองชั่วคราวหมายถึงอะไรก็คือกรมธรรม์ยังไม่สมบูรณ์นะคะเขาถึงออกหนังสือคุ้มครองให้ก่อนโดยที่ยังไม่มีการคิดค่าเบี้ยประกันค่ะต่อมาค่ะนะคะ Damage Cargo List คืออะไร Damage คือความเสียหายนะคะหาให้เจอค่ะไม่ต้องแปลหมดทุกตัวนะคะ Damage Cargo List ก็คือเอกสารที่คลังสินค้าออกให้เวลาที่เกิดความเสียหายต่อสินค้านั่นเองค่ะต่อมานะคะ WARF Survey Note ค่ะ Survey คือนะคะสำรวจดังนั้นนะคะมันเป็นรายงานการสำรวจสินค้าเสียหายจากท่าเรือค่ะเวลาที่เกิดความเสียหายเราต้องขอเอกสารตัวนี้ด้วยนะคะต่อมานะคะ Open Policy ก็คือกรมธรรม์แบบเปิดนะคะทำประกันภัยครั้งเดียวขนส่งหลายเที่ยวนะคะไม่ต้องทำ Cover Note บ่อยๆค่ะต่อมานะคะข้อสอบถามว่าความเสียหายที่เสมอเสียหายโดยสิ้นเชิงหมายถึงอะไรหมายถึงค่าซ่อมแซมที่มีมูลค่าเกินกว่าราคาสินค้านั่นหมายความว่าซ่อมแซมไม่ได้แล้วนะคะต่อมานะคะบางครั้งข้อสอบถามว่าณปัจจุบันประเทศไทยใช้การขนส่งสินค้าแบบไหนคำตอบก็คือการขนส่งต่อเนื่องหลากหลายรูปแบบคำว่าต่อเนื่องหลากหลายรูปแบบนะคะคืออะไรค่ะก็คือทางรถยนต์เรือเครื่องบินค่ะและนะคะคำศัพท์นะคะตัวนี้จะมาค่อนข้างบ่อยมากก็คือ Master Airway Bill นะคะถ้าเห็นคำว่า Airway หาคำว่าสายการบินที่เจอค่ะคำตอบก็คือเอกสารที่สายการบินออกให้สำหรับผู้ส่งสินค้านะคะและบางครั้งข้อสอบถามว่าการคิดอัตราค่าเบี้ยประกันภัยของประกันขนส่งสินค้าทางทะเลจะเริ่มคิดอัตราค่าเบี้ยประกันภัยตั้งแต่เท่าไหร่คำตอบก็คือ 0.10 ถึง 15% ค่ะมาดูประเภทของเรือนะคะเรือแบ่งออกเป็นกี่ประเภทข้อสอบถามบ่อยมากนะคะส่วนใหญ่ถามตรงตัวเลยค่ะว่า conventional vessel หมายถึงเรือประเภทอะไรนะคะก็คือเรือแบบดั้งเดิมนั่นเองนะคะต่อมาค่ะ container vessel container ชัดเจนเลยค่ะก็คือเรือบรรทุกตู้สินค้าค่ะต่อมานะคะเป็น liner vessel liner คือเส้นตรงนะคะวิธีการจำง่ายๆเลยก็คือเรือต้องมีเส้นทางเดินเรือประจำนะคะมีตารางแน่นอนนะคะตรงข้ามกับ liner ก็คือ trump นะคะหรือ charter vessel
ก็คือเป็นเรือที่ไม่มีเส้นทางและตารางเวลาที่แน่นอนค่ะต่อมาค่ะ Bulk Cargo Vessel นะคะคือเรือประเภทอะไรเป็นเรือที่ขนส่งสินค้าแบบเทกองไม่มีการบรรจุหีบห่อและนะคะสุดท้ายค่ะก็คือ Tanker Vessel นะคะแปลตรงตัวเลยค่ะก็คือเรือขนส่งน้ำมันดิบค่ะมาดูในส่วนของคำศัพท์นะคะของประกันตัวเรือค่ะนะคะตัวแรกเลย Excess หรือว่า Deduct คืออะไรก็คือความรับผิดส่วนแรกที่ผู้ประกันภัยต้องรับผิดชอบค่ะต่อมาค่ะแฟรนไชส์ก็คือขีดปลอดความรับผิดยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าโน้ตบุ๊กมีราคาที่ 20,000 บาทถ้าความเสียหายที่เกิดขึ้น 19,900 บาทนะคะบริษัทไม่จ่ายค่ะนะคะแต่ถ้าเสียหายถึง 21,000 บาทบริษัทจะชดใช้ให้ตั้งแต่บาทแรกเลยนะคะต่อมานะคะ General Overrate หมายถึงอะไรก็คือความเสียหายร่วมที่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันรับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันภัยหรือผู้รับประกันภัยค่ะต่อมานะคะในส่วนของ Service Charge นะคะข้อสอบมักจะถามว่าหมายถึงอะไรออกบ่อยๆเลยก็คือกค่ากู้ขอการกู้คอซากทรัพย์งอถูกทุกข้อข้อนี้ตอบเลยค่ะถูกทุกข้อค่ะ P&I Club นะคะย่อมาจากอะไร P&I ก็คือ Protection and Indemnity นะคะก็คือการรวมกลุ่มของสมาชิกที่เป็นเจ้าของเรือนะคะเข้ามารวมตัวกันเพื่อไปรับประกันภัยนะคะที่มีความเสี่ยงสูงที่อื่นเขาไม่รับค่ะต่อมานะคะ Collision Cost คืออะไรนะคะแล้วก็ไปคุ้มครองใครหมายถึงเรือชนกันค่ะที่จะไปคุ้มครองก็คือไปคุ้มครองเฉพาะแค่บุคคลภายนอกเท่านั้นนะคะและต่อมานะคะคำศัพท์นะคะตัวเรืออันนึงก็คือ Sister Ship Cost นะคะ Sister Ship Cost ก็คือเรือพี่น้องนะคะชนกันนะคะถ้าเรือพี่น้องชนกันนะคะเขาบอกว่าต้องจ่ายนะคะทั้ง2ลำเลยให้เปรียบเสมือนนะคะไม่ใช่พี่น้องกันค่ะต่อมา Town and Exceed นะคะ Town and Exceed หมายถึงอะไรก็คือกรณีที่ผู้ประกันภัยรับรองว่าเรือจะไม่ถูกลากจูงไปไหนนะคะเว้นแต่ประเพณีปฏิบัติค่ะ New for all นะคะหมายถึงอะไรก็คือการซ่อมแซมโดยที่ไม่มีการหักค่าเสื่อมราคาค่ะประกันภัยตัวเรือนะคะบางครั้งข้อสอบจะถามว่านะคะอายุความมีอายุความกี่ปีค่ะข้อสอบก็คือนะคะ1 ปีนะคะกับหน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเลคือหน่วยงานอะไรคำตอบก็คือสรรพากรนะคะไม่เกี่ยวข้องและเวลาที่เกิดข้อพิพาทระหว่างนะคะผู้รับประกันภัยกับผู้ประกันภัยนะคะต้องขึ้นศาลอะไรคำตอบก็คือศาลทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ